ตอนที่ 11 เสียงที่แตกสลายห้องสมุดที่เคยเป็นพื้นที่ปลอดภัยของดินบัดนี้กลับกลายเป็นสมรภูมิสงครามเย็นที่อึดอัดที่สุดเขากับไว้นั่งทำงานอยู่คนละฝั่งของโต๊ะไม้ตัวใหญ่ความเงียบระหว่างพวกเขามันหนักอึ้งและหนาวเหน็บเสียยิ่งกว่าเครื่องปรับอากาศที่เปิดอยู่เบื้องบนไว้คือฝ่ายที่ทนความเงียบนี้ไม่ได้ก่อนเขาพยายามเรียกร้องความสนใจด้วยวิธีเดิมๆทั้งแกล้งทำของหล่นหรือการเล่นขวดน้ำแร่ราคาแพงไปตรงหน้าดินแต่ทุกอย่างก็ไร้ผลดินยังคงนิ่งเฉยราวกับว่าไว้เป็นเพียงอากาศธาตุความรู้สึกที่ถูกเมินอย่างสมบูรณ์แบบนี้ทำให้ไว้หงุดหงิดจนแทบคลั่งและในขณะที่เขากำลังจะอ้าปากพูดจะแดกดันอะไรออกไปนั่นเองครืดดืดโทรศัพท์มือถือเก่าๆของดินที่วางคว่ำหน้าอยู่บนโต๊ะสั่นขึ้นอย่างรุนแรงจนเห็นได้ชัดหน้าจอที่สว่างวาบขึ้นมานั้นโชว์ชื่อที่ทำให้หัวใจของดินกระตุกวูบพ่อในเสี้ยววินาทีนั้นหน้ากากแห่งความเรียบเฉยที่ดินสวมใส่มาตลอดหลายวันก็แตกสลายไม่มีชิ้นดีดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความตื่นตระหนกสีเลือดบนใบหน้าหายไปจนซีดเผือดเขารีบคว้าโทรศัพท์แล้ววิ่งพูดพลาดออกไปจากบริเวณที่นั่งอ่านหนังสืออย่างรวดเร็วไว้มองตามแผ่นหลังนั้นไปด้วยความตกตะลึงท่าทีลนลานและหวาดกลัวอย่างสุดขีดของดินมันรุนแรงจนทำให้ความรู้สึกรำคาญของเขาแปรเปลี่ยนเป็นความสงสัยใคร่รู้และคนวิตกในทันทีเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่สัญชาตญาณบางอย่างบอกให้เขาลุกขึ้นแล้วเดินตามออกไปเงียบๆเขาเห็นดินยินคุยโทรศัพท์อยู่ตรงมุมบันไดหนีไฟที่ค่อนข้างลับตาคนไว้ไม่ได้ตั้งใจจะแอบฟังแต่เสียงของดินที่ดังลอดออกมานั้นมันสั่นเครือและแตกสลายจนเขาได้ยินชัดเจนพ่อใจเย็นๆนะแม่เป็นอะไรเป็นลมอยู่โรงพยาบาลไหนไว้หยุดชะงักเท้าอยู่หลังหนังสือเขาได้ยินเสียงดินเงียบไปคู่หนึ่งเหมือนกำลังตั้งใจฟังก่อนที่เสียงที่สิ้นหวังอย่างสุดขีดจะดังขึ้นอีกครั้งแล้วหมอว่ายังไงบ้างต้องนอนดูอาการเหรอค่าใช้จ่ายแล้วพ่อไม่เป็นไรนะพ่อไม่ต้องห่วงเรื่องเงินนะเดี๋ยวผมจัดการเองผมจัดการได้บอกแม่ไม่ต้องคิดมากนะเดี๋ยวผมรีบไปทุกคำพูดของดินเหมือนก้อนหินที่ถูกขว้างเข้ามาในใจของไว้เขาเคยเยาะเย้ยความจนของดินเคยดูถูกความลำบากของดินแต่เขาไม่เคยเห็นภาพมันจริงๆมาก่อนจนกระทั่งวินาทีนี้วินาทีที่เขาได้ยินเสียงของคนที่พยายามจะเข้มแข็งทั้งที่ตัวเองกำลังจะแหลกสลายได้ยินความกังวลเรื่องค่ารักษาพยาบาลที่เขาไม่เคยต้องใส่ใจมาทั้งชีวิตภาพของดินที่หยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีซ้อนทับกับเสียงที่กำลังแตกสลายตรงหน้านั้นมันทำให้ไว้รู้สึกเหมือนถูกตบหน้าอย่างแรงไว้รีบเดินกลับไปนั่งที่โต๊ะก่อนที่ดินจะกลับมาเขาก้มหน้าทำเป็นอ่านหนังสือแต่ในหัวของเขาว่างเปล่าไปหมดเลยไม่นานดินก็เดินกลับมาใบหน้าของเขาซีดขาวเหมือนกระดาษแต่เขาพยายามควบคุมมันไว้ให้เรียบเฉยที่สุดดวงตาแดงก่ำเล็กน้อยคือสิ่งเดียวที่บ่งบอกว่าเขาเพิ่งผ่านอะไรมาเขาเริ่มเก็บของลงกระเป๋าอย่างรวดเร็วผมต้องไปทำธุระด่วนเขาพูดเสียงเรียบโดยไม่มองหน้าไว้ความรู้สึกบางอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนถาโถมเข้าใส่ไว้เขาอยากจะช่วยเขาต้องช่วยเฮ้ยมีอะไรหรือเปล่าเขาถามออกไปอย่างตะกุกตะกักดินไม่ตอบไว้จึงตัดสินใจใช้เครื่องมือเดียวที่เขามีและคิดว่ามันทรงพลังที่สุดถ้ามันเกี่ยวกับเรื่องเงินเขาพูดเสียงเบาลงรู้สึกถึงความเสี่ยงในคำพูดของตัวเองกูช่วยได้นะคำพูดนั้นเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ความอดทนของดินขาดสะบั้นดินหยุดมือที่กำลังเก็บของเขาวางกระเป๋าลงช้าๆแล้วหันมาเผชิญหน้ากับไว้ตรงๆแววตาของเขาไม่ได้มีความโกรธไม่ได้มีความเสียใจแต่มันเย็นชาและว่างเปล่าจนน่ากลัวผมไม่ต้องการเงินของคุณน้ำเสียงของเขาเรียบสนิทแต่คมกริบเหมือนเศษแก้วความลำบากของครอบครัวผมไม่ใช่เรื่องที่คุณจะเอาเงินมาปาใส่หัวแล้วคิดว่ามันจะจบไว้รู้สึกเหมือนถูกแช่แข็งเขาอ้าปากจะพูดแก้ตัวแต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมาได้โปรดดินพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเล็กน้อยในตอนท้ายอย่ามายุ่งกับผมเลยนะสิ้นคำพูดนั้นดินก็คว้ากระเป๋าแล้วหันหลังเดินจากไปอย่างรวดเร็วทิ้งให้ไว้นั่งอยู่ที่โต๊ะเป็นทีในนานเขาพยายามจะช่วยเขาตั้งใจจะช่วยจริงๆแต่ผลลัพธ์คือเขากลับทำให้ทุกอย่างเลวร้ายลงเขาถูกผลักไสอย่างไร้เยื่อใยและถูกทิ้งให้จมอยู่กับความจริงที่น่าเจ็บปวดเป็นครั้งแรกในชีวิตตอนที่12วิธีที่ไม่ใช่เงิน
โรงพยาบาลคือโลกอีกใบที่ดินไม่เคยอยากจะคุ้นเคย กลิ่นยาฆ่าเชื้อที่ฉุนจมูก เสียงฝีเท้าที่รีบเร่งบนพื้นกระเบื้อง และใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวลของผู้คนล้วนแต่บีบคั้นหัวใจของเขาจนแทบหายใจไม่ออก เขานั่งเฝ้าแม่อยู่ข้างเตียงสลับกับออกไปคุยกับพ่อเรื่องค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นทุกขณะในหัวของเขาไม่ได้มีแค่เรื่องของแม่แต่ยังมีเงาของโปรเจกต์มรณะที่ตามหลอกหลอนเดดไลน์คือวันพรุ่งนี้และเขายังทำในส่วนของตัวเองไม่ถึงครึ่งทุนการศึกษาเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงครอบครัวกำลังจะขาดสะบั้นลงเพราะเขาไม่สามารถแยกร่างได้ความรู้สึกจนตรอกและสิ้นหวังท่วมท้นจนเขาอยากจะร้องไห้ออกมาดังๆตัดภาพกลับมาที่ปราสาทหลังงามของไว้เขานั่งอยู่ท่ามกลางความหรูหราที่ว่างเปล่าเสียงปฏิเสธที่เย็นชาของดินยังคงก้องอยู่ในหูผมไม่ต้องการเงินของคุณมันคือความพ่ายแพ้ที่ทำให้เขารู้สึกไร้ค่าอย่างสมบูรณ์แบบเป็นครั้งแรกในชีวิตเขาเปิดแล็ปท็อปขึ้นมาอย่างไร้จุดหมายสายตาเหลือบไปเห็นไฟล์โปรเจกต์ที่ทำค้างไว้เขานึกถึงใบหน้าที่ซีดเผือดและดวงตาที่แดงก่ำของดินตอนที่วิ่งออกจากห้องสมุดเขารู้ดีว่าถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ดินจะต้องถูกถอนทุนอย่างแน่นอนและความคิดนั้นมันไม่ได้ทำให้เขารู้สึกสะใจเลยแม้แต่น้อยมันกลับทำให้เขารู้สึกแย่แล้วถ้าไม่ใช่เงินกูจะทำอะไรได้วะคำถามนั้นผุดขึ้นมาอีกครั้งและครั้งนี้เขาตัดสินใจที่จะตอบมันไว้ลุกขึ้นไปชงกาแฟแก้วที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ของคืนนั้นเขาเปิดตำราเรียนเล่มหนาที่เขาไม่เคยคิดจะอ่านมันอย่างจริงจังมาก่อนเขาใช้โน้ตที่ดินทำสรุปไว้อย่างละเอียดเป็นเหมือนแผนที่นำทางค่อยๆแกะรอยความคิดของดินพยายามทำความเข้าใจทฤษฎีที่ซับซ้อนมันคือการเดินทางที่ทรมานที่สุดในชีวิตของเขาหงุดหงิดถึงหัวตัวเองแทบจะทุก10 นาทีความรู้ที่ดินใช้เวลาทั้งเทอมเพื่อซึมซับเขาต้องพยายามยัดมันเข้าหัวภายในคืนเดียวแต่ทุกครั้งที่เขาท้อจนอยากจะโยนทุกอย่างทิ้งภาพใบหน้าที่เจ็บปวดและเสียงที่แตกสลายของดินก็ย้อนกลับมามันกลายเป็นแรงขับเคลื่อนที่แปลกประหลาดเขาไม่ได้ทำเพื่อดินเขาทำเพื่อพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าเขามีค่ามากกว่าเศษเงินในบัญชีเขาทำงานข้ามคืนสานต่อส่วนของดินที่ค้างไว้ค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมเขียนเรียบเรียงด้วยภาษาของตัวเองมันอาจไม่เฉียบคมเท่าที่ดินทำแต่มันคือทั้งหมดที่เขามีคือความพยายามอย่างสุดความสามารถเป็นครั้งแรกในชีวิตตอนวันส่งงานดินมาที่มหาวิทยาลัยด้วยสภาพอิดโรยและหัวใจที่หนักอึ้งเขาเตรียมใจที่จะไปสารภาพกับอาจารย์และยอมรับชะตากรรมทุกอย่างแต่ด้วยความเคยชินเขาจึงลองล็อกอินเข้าระบบของมหาวิทยาลัยเพื่อจะดูหน้าโปรเจกต์เป็นครั้งสุดท้ายและสิ่งที่เขาเห็นก็ทำให้เขาต้องหยุดหายใจสถานะคือส่งเรียบร้อยแล้วหรือ submitted ผู้ส่งคือนายหัสวัฒน์หรือไว้เวลาส่ง 5:17 นาทีดินตัวชาไปทั้งตัวหัวใจของเขาเต้นรัวจนเจ็บหน้าอกเขากดดาวน์โหลดไฟล์งานนั้นอย่างรวดเร็วราวกับว่ากลัวมันจะหายไปเขาเปิดมันขึ้นมามันคือโปรเจกต์ของพวกเขาที่เสร็จสมบูรณ์ส่วนของเขาที่ทำค้างไว้ถูกนำมาสานต่อจนจบมีการอ้างอิงแหล่งข้อมูลครบถ้วนมีการวิเคราะห์ที่แม้จะใช้ภาษาที่ต่างจากเขาแต่ก็เห็นได้ชัดว่าผ่านการค้นคว้ามาอย่างหนักหน่วงดินเลื่อนดูไฟล์งานซ้ำไปซ้ำมาอย่างไม่เชื่อสายตาความคิดแรกที่ผุดขึ้นมาคือเขาจ้างคนทำมันเป็นวิธีเดียวที่เป็นไปได้สำหรับคนอย่างไว้ความรู้สึกขอบคุณที่เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกซับซ้อนที่ยากจะอธิบายวันนั้นทั้งวันดินไม่มีสมาธิที่จะทำอะไรเลยเขาเฝ้ารอเวลาที่จะได้เจอกับไว้ในการติวครั้งถัดไปเพื่อถามคำถามที่สำคัญที่สุดเมื่อถึงเวลาเขาก็ไปรอที่ห้องสมุดตามที่ตกลงกันไว้เดินเข้ามาด้วยสภาพที่อิดโรยไม่ต่างกันขอบตาคล้ำเล็กน้อยแต่ยังคงรักษาท่าทีอิ่งพยองไว้เหมือนเดิมดินไม่รอช้าเขาเปิดประเด็นทันทีที่ไว้นั่งลงโปรเจกต์เขาพูดเสียงเรียบผมเห็นแล้วว่าคุณส่งไปแล้วไว้ชะงักไปเล็กน้อยทำเป็นไม่สนใจก็ถึงเดดไลน์แล้วนี่
คุณทำมันเสร็จได้ยังไงดินถามตรงๆสายตาจ้องเขม็งเพื่อจับพิรุธไว้อึกอักไปทันทีเขาหลบสายตาของดินแล้วตอบเสียงอ้อมแอมอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนก็ทำไปตามที่มึงทำสรุปไว้นั่นแหละคุณจ้างใครทำหรือเปล่าดินยิงคำถามสุดท้ายที่เขาอยากรู้ที่สุดคำถามนั้นเหมือนไปสะกิดโดนปมอะไรบางอย่างของไว้เขารีบปฏิเสธเสียงหลงทันทีเปล่ากูไม่ได้จ้างกูทำเองกูทำเองทั้งหมดนั่นแหละท่าทีร้อนรนและคำพูดที่ติดขัดอย่างเห็นได้ชัดนั้นมันน่าขำแต่มันกลับทำให้ดินรู้สึกบางอย่างเขาไม่เคยเห็นไว้ในสภาพที่พยายามจะปกป้องความพยายามของตัวเองแบบนี้มาก่อนเขาไม่ได้ปกป้องเงินไม่ได้ปกป้องอำนาจแต่กำลังปกป้องการทำงานหนักของตัวเองดินมองลึกลงไปในดวงตาที่หลุกหลิกของไว้และเขาก็เห็นความเหนื่อยล้าความไม่มั่นใจและความปรารถนาลึกๆที่อยากให้เขาเชื่อและวินาทีนั่นเองกำแพงน้ำแข็งที่ดินสร้างขึ้นอย่างหนาแน่นก็เริ่มปรากฏรอยร้าวขึ้นมาอีกครั้งอย่างช้าตอนที่ 13 บทสนทนาที่ไม่คุ้นเคยความจริงที่ว่าไว้เป็นคนทำโปรเจกต์ทั้งหมดด้วยตัวเองจริงๆทำให้บรรยากาศในห้องสมุดวันนั้นเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงความเงียบที่เคยเยือกเย็นและเต็มไปด้วยความเป็นอริบัดนี้กลับกลายเป็นความเงียบที่ประดักประเดิดและเต็มไปด้วยคำพูดมากมายที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยออกมาพวกเขาทั้งสองคนพยายามทำเป็นสนใจหนังสือตรงหน้าแต่ไม่มีใครมีสมาธิอย่างแท้จริงดินกำลังต่อสู้อยู่กับความคิดในใจของตัวเองเขาจะขอบคุณผู้ชายคนนี้ได้อย่างไรผู้ชายที่เคยเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของเขาจนแหลกลานแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนเดียวที่ยื่นมือเข้ามาช่วยในวันที่เขามืดมนที่สุดด้วยวิธีที่เขาคาดไม่ถึงคำว่าขอบคุณง่ายๆมันดูเบาและไร้ความหมายเกินไปสำหรับสถานการณ์นี้เมื่อถึงเวลาเลิกติวทั้งสองคนเก็บของใส่กระเป๋าอย่างเงียบเชียบต่างฝ่ายต่างรู้ดีว่าหากปล่อยให้จากกันไปในวันนี้ความกระอักกระอ่วนนี้จะคงอยู่ต่อไปไม่สิ้นสุดขณะที่ไว้กำลังจะหันหลังเดินจากไปดินก็รวบรวมความกล้าทั้งหมดแล้วเอ่ยขึ้นเดี๋ยวครับไว้หยุดชะงักหันกลับมามองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามดินไม่ได้พูดคำขอบคุณออกมาทันทีเขาเลือกที่จะทำในสิ่งที่แตกต่างออกไปคุณยังไม่ได้กินอะไรมาใช่ไหมเขาถามเรียบๆแต่มันคือข้อสังเกตที่มาจากความใส่ใจก่อนที่ไว้จะทันได้ตอบปฏิเสธตามฟอร์มดินก็พูดต่อไปหาอะไรกินกันผมเลี้ยงคำว่าผมเลี้ยงของดินนั้นทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อมันคือการกระทำเชิงสัญลักษณ์ที่ทลายกำแพงทำชนชั้นลงอย่างสิ้นเชิงดินผู้ที่เคยถูกดูถูกเรื่องความจนกำลังเสนอตัวที่จะเป็นเจ้ามือให้กับลูกชายมหาเศรษฐีมันไม่ใช่เรื่องของเงินแต่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีและการแสดงความขอบคุณในรูปแบบที่เท่าเทียมที่สุดไว้ยืนนิ่งอึ้งไปชั่วคราวเขาประหลาดใจกับการกระทำของดินมากจนทำได้เพียงพยักหน้ารับอย่างว่าง่ายดินไม่ได้พาไว้ไปที่ร้านอาหารหรูหราที่ไหนแต่กลับพาไว้เดินไปยังร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำข้างทางที่ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยมันเป็นร้านเล็กๆที่สะอาดสะอ้านและเต็มไปด้วยนักศึกษามันคือโลกของดินไว้ที่เคยนั่งแต่ในห้องแอร์เย็นฉ่ำบัดนี้กลับต้องมานั่งบนเก้าอี้พลาสติกท่ามกลางอากาศร้อนๆและเสียงจอแจของผู้คนมันคือประสบการณ์ที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนแต่เขากลับไม่ได้รู้สึกรังเกียจเหมือนที่เคยเป็นทั้งสองสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วนั่งกินกันอยู่เงียบๆอยู่ครู่ใหญ่จนกระทั่งดินเป็นฝ่ายทำลายความเงียบขึ้นก่อนขอบคุณนะครับเขาพูดเสียงเบาโดยไม่ได้มองหน้าไว้เรื่องโปรเจกต์ไว้ที่กำลังจะคีบลูกชิ้นเข้าปากชะงักไปเขากระแอมเบาแล้วตอบกลับอย่างห้วนๆเพื่อกลบเกลื่อนความรู้สึกเขินที่ประหลาดขึ้นก็บอกแล้วว่าทำเองดินวางตะเกียบลงแล้วถามคำถามที่สำคัญที่สุดที่ค้างคาใจเขามาตลอดทำไมคุณถึงทำแบบนั้นไว้เงียบไปนานเขากวนพริกในชามก๋วยเตี๋ยวของตัวเองเล่นไปมาเพื่อหลบสายตาของดินเขาไม่สามารถตอบได้ว่าเพราะกูเป็นห่วงมึงหรือเพราะกูทนเห็นมึงลำบากไม่ไหวมันไม่ใช่สิ่งที่คนอย่างเขาจะพูดออกมาได้สุดท้ายเขาก็เลือกตอบในแบบที่เป็นตัวเองที่สุดกูก็แค่อยากไม่สอบตกเขาพูดเหมือนเป็นเหตุผลหลักก่อนจะเสริมด้วยน้ำเสียงที่เบาลงและเจือความหงุดหงิดแล้วกูก็รำคาญที่เห็นมึงทำหน้าเหมือนจะตายตลอดเวลามันน่าหงุดหงิดว่ะ
คำตอบนั้นไม่ได้หวานซึ้งแต่สำหรับดินแล้วมันคือคำสารภาพที่จริงใจที่สุดเท่าที่เขาเคยได้ยินจากผู้ชายคนนี้เขาเข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่ภายใต้คำว่าหน้าหงุดหงิดนั้นได้เป็นอย่างดีมันคือความเป็นห่วงในรูปแบบที่บิดเบี้ยนของไว้นั่นเองดินไม่พูดอะไรต่อเขาก้มหน้าลงกินก๋วยเตี๋ยวเงียบๆแต่ที่มุมปากของเขากลับปรากฏรอยยิ้มจางขึ้นเป็นครั้งแรกมื้ออาหารมื้อนั้นจบลงในความเงียบที่ไม่ได้น่าอึดอัดอีกต่อไปมันกลายเป็นความเงียบที่ต่างฝ่ายต่างเข้าใจกันโดยไม่ต้องการคำพูดใดๆเพิ่มเติมเมื่อแยกย้ายกันดินไม่ได้รู้สึกเกลียดไว้หรือกลัวไว้อีกต่อไปแต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าจะเรียกความรู้สึกนี้ว่าอะไรเส้นแบ่งระหว่างศัตรูกับอะไรบางอย่างที่ซับซ้อนกว่านั้นมันได้เลือนรางลงจนแทบจะมองไม่เห็นส่วนไว้เขากลับไปยังเพนท์เฮาส์ที่ว่างเปล่าของตัวเองเขาทิ้งตัวลงนอนบนเตียงแต่ในใจกลับรู้สึกเต็มอย่างประหลาดการได้กินก๋วยเตี๋ยวธรรมดา1 ชามที่ดินเป็นคนเลี้ยงกลับทำให้เขารู้สึกดีกว่าการกินอาหารหรูหรามื้อไหนที่เขาเคยจ่ายบทสนทนาที่ไม่คุ้นเคยในวันนี้ได้เปิดประตูบานใหม่ให้กับความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้ง2 คนแล้วตอนที่ 14 รอยยิ้มที่ไม่คุ้นเคยความปกติใหม่ระหว่างดินกับไวท์คือความประดักประเดิดอย่างที่สุดพวกเขายังคงนัดเจอกันที่ห้องสมุดเพื่อทำงานโปรเจกต์แต่สงครามเย็นได้สิ้นสุดลงแล้วมันถูกแทนที่ด้วยความเงียบที่ต่างฝ่ายต่างไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นบทสนทนาอย่างไรดีการปะทะคารมที่เคยเป็นเรื่องปกติได้หายไปเหลือเพียงพื้นที่ว่างๆที่เต็มไปด้วยความไม่แน่ใจไวท์พยายามอย่างเห็นได้ชัดที่จะทำตัวปกติแต่เขาก็ทำได้ไม่ดีนักวันหนึ่งเขาเดินเข้ามาพร้อมกับปากกาแบรนด์หรูราคาหลายพันบาทในมือแล้ววางมันลงบนโต๊ะข้างๆดินเจอตกอยู่หน้าห้องสมุดไม่รู้ของใครมึงเอาไปใช้ก่อนก็ได้เขาพูดโดยไม่มองหน้าดินเหลียบมองปากกาด้ามนั้นเขารู้ทันทีว่านี่คือกำโกหกนี่คือวิธีแสดงความช่วยเหลือในแบบของไว้ที่ยังคงติดอยู่กับการใช้วัตถุเป็นสื่อกลางแต่ดินไม่ได้รู้สึกโกรธเหมือนเคยเขากลับรู้สึกขบขันเล็กน้อยขอบคุณครับดินตอบกลับอย่างสุภาพแต่ผมถนัดใช้ด้ามนี้มากกว่าเขาชูปากกาลูกลื่นราคา5 บาทของตัวเองขึ้นมาให้ดูไวท์เห็นดังนั้นก็รีบคว้านปากกาหรูของตัวเองกลับไปอย่างเก้อแล้วทำเป็นบ่นพึมพำว่าก็แล้วแต่บทสนทนาที่ไม่ใช่เรื่องงานเริ่มมีมากขึ้นทีละนิดส่วนใหญ่เป็นไว้ที่ชวนคุยด้วยคำถามห้วนๆที่เหมือนหาเรื่องมากกว่าอยากรู้มึงไม่เบื่อหรอวะอ่านหนังสือแต่ทั้งวันไม่ครับน่าแปลกแล้วคุณไม่เบื่อเหรอครับใช้ชีวิตไปวันๆโดยไม่มีเป้าหมายนี่มึงย้อนกูเหรอผมแค่ถามกลับในสิ่งที่คุณสงสัยครับการโต้ตอบของพวกเขาเปลี่ยนไปมันไม่ใช่การเหยียดหยามแต่กลายเป็นการหยั่งเชิงกันและกันเหมือนคนแปลกหน้าที่กำลังพยายามทำความรู้จักกันใหม่แล้ววันทดสอบความสัมพันธ์ครั้งใหม่ก็มาถึงขณะที่พวกเขากำลังนั่งทำงานกันอยู่พี่พบก็เดินเข้ามาทักทายด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตรเหมือนเดิมอ้าวดินไว้ทำโปรเจกต์กันอยู่เหรอขยันจังไว้เยือนหน้าขึ้นมองแววตาของเขาแข็งกระด้างขึ้นอย่างทันทีสัญชาตญาณเก่าๆเริ่มทำงานพี่พบไม่ได้สนใจท่าทีของไวท์เขายังคงยิ้มแล้วหันไปถามดินด้วยความห่วงใยเรื่องที่คุณแม่เป็นยังไงกันบ้างแล้วดินดีขึ้นหรือยังคำถามนั้นทำให้บรรยากาศรอบโต๊ะตึงเครียดขึ้นมาทันทีดินรู้สึกได้ถึงรังสีอำมหิตที่แผ่ออกมาจากคนที่นั่งอยู่ข้างๆเขากลั้นหายใจเตรียมพร้อมรับมือกับการระเบิดอารมณ์ของไว้แต่ไว้ก็ไม่ทำอะไรเลยเขานั่งนิ่งกัดกรามแน่นสายตาจ้องเขม็งไปยังพี่พบแต่เขาไม่ได้พูดอะไรแทรกไม่ได้แสดงท่าทีคุกคามเขาแค่กำลังดูว่าดินจะทำอย่างไรและพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะควบคุมปีศาจในใจของตัวเองไม่ให้ทำลายทุกอย่างที่เพิ่งเริ่มก่อตัวขึ้นดินเองก็ประหลาดใจกับความเงียบของไวท์เขารู้สึกถึงการต่อสู้ภายในที่อีกฝ่ายกำลังเผชิญอยู่เขาจึงหันไปตอบพี่พบด้วยรอยยิ้มที่จริงใจว่าดีขึ้นมากแล้วครับขอบคุณพี่พบมากๆนะครับที่เป็นห่วงเขาตอบอย่างสุภาพแต่ก็รักษาระยะห่างอย่างพอเหมาะดีแล้วล่ะงั้นไม่กวนแล้วสู้ๆนะทั้ง2 คนพี่พบยิ้มให้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วเดินจากไปเมื่อเหลือกัน2 คนดินก็เตรียมใจรับมือกับพายุอารมณ์ที่อาจจะตามมาแต่สิ่งที่เขาได้ยินกลับไม่ใช่คำพูดแดกดันก็ดีแล้วนี่ไวท์พูดขึ้นมาเบาๆเหมือนพึมพำกับตัวเอง
มันหมายถึงเรื่องแม่ของดินที่ดีขึ้นแล้วมันเป็นประโยคสั้นๆห้วนๆแต่กลับปราศจากความรู้สึกในแง่ลบใดๆทั้งสิ้นมันคือการแสดงความโล่งใจในแบบของเขาความคาดไม่ถึงนี้ทำให้ดินรู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่อ่อนนุ่มมาสัมผัสหัวใจของเขาเขามองใบหน้าด้านข้างของไว้ที่กำลังทำทีเป็นสนใจหนังสือตรงหน้าแล้วเขาก็เผลอยิ้มออกมามันไม่ใช่รอยยิ้มจางๆเหมือนที่ผ่านมาแต่มันเป็นรอยยิ้มที่มาจากใจจริงเป็นรอยยิ้มที่แสดงความรู้สึกโล่งใจประหลาดใจและเอ็นดูในท่าทีของอีกฝ่ายปะปนนั้นไปเป็นจังหวะเดียวกันที่ไว้เย้ยหน้าขึ้นมาพอดีสายตาของพวกเขาสบกันแล้วไว้ก็ได้เห็นรอยยิ้มที่ไม่คุ้นเคยนั้นเป็นครั้งแรกรอยยิ้มของดินที่มีให้เขาไว้รู้สึกเหมือนถูกไฟฟ้าช็อตเบาๆหัวใจของเขากระตุกวูบความร้อนเผาวิ่งขึ้นมาที่ใบหน้าอย่างไม่มีสาเหตุเขาทำอะไรไม่ถูกได้แต่รีบหันหน้าหนีกลับไปมองหนังสือของตัวเองทันทีทำเป็นไม่สนใจแต่หัวใจข้างในกลับเต้นรัวเป็นกลองชุดดินเองเมื่อรู้ตัวว่าถูกจับได้ก็รีบหุบรอยยิ้มแล้วก้มหน้าซ่อนความเขินของตัวเองเช่นกันบรรยากาศที่เคยประดักประเดิดบัดนี้กลับถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกแปลกใหม่ที่อธิบายไม่ถูกมันคือความอบอุ่นจางๆที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจของคนสองคนโดยไม่มีใครรู้เลยว่าพวกเขาทั้งสองเพิ่งจะเริ่มต้นเดินทางบนเส้นทางสายใหม่พร้อมๆกันตอนที่ 15 การเลือกข้าง One Present Project คือบทสรุปของภารกิจที่พวกเขาเริ่มต้นด้วยความไม่เต็มใจแต่กลับจบลงด้วยความเข้าขากันอย่างน่าประหลาดอาจารย์หน้าชั้นเรียนเอ่ยปากชมการทำงานร่วมกันของพวกเขาทั้งคู่ซึ่งเรียกเสียงฮือฮาจากเพื่อนๆในคลาสได้เล็กน้อยไว้ทำเพียงแค่กระตุกยิ้มที่มุมปากส่วนดินก็ได้แต่ก้มหน้างุดซ่อนความรู้สึกเขินอายแต่เมื่อทุกอย่างจบลงเมื่อเกรด A ถูกการันตีแล้วเหตุผลที่จะทำให้พวกเขาได้เจอกันก็หมดสิ้นลงไปด้วยความเงียบที่น่าอึดอัดกลับเข้ามาแทนที่ขณะที่พวกเขาเดินออกจากห้องเรียนมันไม่ใช่ความเงียบที่เย็นชาแต่เป็นความเงียบที่ต่างฝ่ายต่างมีคำถามดังอยู่ในใจมันแล้วยังไงต่อไว้คือฝ่ายที่ทนความเงียบงันไม่ไหวเขาหยุดเดินก้มหน้ามองปลายเท้าของตัวเองแล้วพูดขึ้นมาอย่างตะกุกตะกักกูพอดีมีตั๋วหนังฟรีได้มาเกินใบหนึ่งมึงจะเอาไหมมันเป็นข้ออ้างที่แย่ที่สุดเท่าที่ดินเคยได้ยินแต่เขากลับรู้สึกว่ามันเป็นประโยคที่จริงใจที่สุดของไว้เช่นกันเขามองท่าทีเก้ๆกังๆที่ไม่เข้ากับมาดคุณชายเลยสักนิดแล้วก็อดขำไม่ได้เขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่การเสนอของเหลือแต่คือการเชื้อเชิญที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้ฟอร์มจัดดินตัดสินใจที่จะเป็นฝ่ายก้าวเข้าไปหาหนังเรื่องอะไรล่ะครับถ้าผมสนใจไปดูด้วยกันก็ได้ครับคำตอบของดินทำให้ไว้เงยหน้าขึ้นมาทันทีดวงตาของเขาเป็นประกายวูบหนึ่งก่อนจะรีบเก็บอาการแล้วพยักหน้าก็ดีการนัดเดทครั้งแรกของพวกเขาจึงเริ่มต้นด้วยท่าทีที่เงอะงะเช่นนี้เองที่โรงภาพยนตร์หรูใจกลางเมืองบรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความแปลกใหม่ไว้ดูเป็นธรรมชาติเมื่ออยู่ในถิ่นของเขาแต่ดินกลับรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นส่วนเกินเล็กน้อยอย่างไรก็ตามความอึดอัดนั้นก็ค่อยๆจางหายไปเมื่อพวกเขาเริ่มพูดคุยกันถึงเรื่องหนังที่เพิ่งดูจบสรุปว่าพระเอกมันโง่หรือมันแค่ซื่อสัตย์ไว้ถามขึ้นขณะที่พวกเขานั่งอยู่ในร้านอาหารอิตาเลียนที่อยู่ติดกับโรงหนังผมว่าเขาแค่เลือกที่จะเชื่อในความดีของคนอื่นแม้จะต้องเจ็บปวดก็ตามดินตอบโคตรน้ำเน่าไว้ว่าแต่สายตาที่เขามองดินกลับอ่อนโยนลงและในขณะที่บรรยากาศกำลังจะดีขึ้นนั่นเองโลกเก่าของไว้ก็กลับเข้ามาทวงคืนอ้าวไอ้ไว้ไม่เจอกันนานเลยนะมึงเสียงที่ดังขึ้นอย่างไม่เกรงใจใครทำให้ไว้และดินหันไปมองเจดกับท็อปกำลังเดินตรงมาที่โต๊ะของพวกเขาด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยการเยาะเย้ยแล้วนี่เจดปลายตามองดินตั้งแต่หัวจดเท้ายังไม่เลิกจ้างติวเตอร์ขอทานคนนี้อีกเหรอวะคำพูดนั้นเหมือนน้ำเย็นที่สาดเข้ามากลางวงสนทนาที่อบอุ่นดินหน้าชาไปทันทีเขากลับไปสวมหน้ากากที่เย็นชาเหมือนเดิมเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่คุ้นเคยกูว่าทำไมมึงไม่รับโทรศัพท์พวกเราเลยแอบมาเดทกับเด็กสลัมนี่เองท็อปพูดเสริมอย่างสนุกสนานดินกำหมัดแน่นอยู่ใต้โต๊ะเขาเหลือบมองไว้รอคอยปฏิกิริยารอคอยการหัวเราะกลบเกลื่อน
หรือการผลักไสเขาเพื่อเอาตัวรอดเหมือนที่เขาเคยคาดการไว้แต่ไว้ก็นิ่งเขาวางซ่อมในมือลงช้าๆสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วเงยหน้าขึ้นมามองเพื่อนเก่าของเขาด้วยสายตาที่เย็นชาจนน่ากลัวพวกมึงหุบปากน้ำเสียงของเขาสงบแต่เต็มไปด้วยอำนาจจนเจดกับท็อปชะงักไปก่อนเจดหัวเราะแก้เกออะไรวะแค่นี้ทำเป็นปกป้องมันเป็นอะไรของมึงเนี่ยไว้ลุกขึ้นยืนช้าๆเขาขยับตัวมายืนอยู่ข้างๆดินเล็กน้อยเหมือนจะใช้ร่างกายของตัวเองเป็นเกราะกำบังให้โดยไม่รู้ตัวเขาจ้องลึกลงไปในดวงตาของเพื่อนเก่าของเขาพวกมึงหุบปากแล้วฟังให้ดีนะเขาชื่อดินการเอ่ยชื่อของดินออกมาในสถานการณ์นั้นคือการประกาศอย่างชัดเจนว่าดินไม่ใช่แค่วัตถุหรือคนรับจ้างอีกต่อไปและถ้าพวกมึงจะพูดถึงเพื่อนของกูแบบนี้อีกก็ไม่ต้องมาเรียกกูว่าเพื่อนคำว่าเพื่อนของกูถูกเน้นย้ำอย่างชัดเจนและเด็ดขาดมันคือการเลือกข้างที่สมบูรณ์แบบที่สุดเจดกับท็อปยืนอึ้งไปแล้วพวกเขามองหน้าไว้เหมือนไม่เคยรู้จักกันมาก่อนจะสะบัดออกมาอย่างหัวเสียแล้วเดินกระทืบเท้าจากไปบรรยากาศที่โต๊ะอาหารเงียบงันลงอีกครั้งดินมองแผ่นหลังของไว้ที่ยังคงยืนอยู่ด้วยความรู้สึกที่ท่วมท้นไปหมดเลยเขาไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่าจะได้เห็นภาพนี้ภาพที่ไว้ยอมตัดเพื่อนเพื่อปกป้องเขาคุณดินเอ่ยขึ้นเสียงเบาไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้ครับไว้ขันกลับมานั่งที่เก้าอี้เขาเสยผมอย่างลวกๆแล้วหันมาสบตาดินตรงๆกูจำเป็นเขาตอบเพราะกูรำคาญเสียงของพวกมันมากกว่าเสียงของมึงมันไม่ใช่คำสารภาพรักหวานซึ้งแต่มันคือคำพูดที่จริงใจและทรงพลังที่สุดเท่าที่ดินเคยได้ยินมาเขาเข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่ภายใต้ประโยคนั้นดีดินมองหน้าคนที่เคยเป็นศัตรูตัวฉกาจของเขาคนที่ตอนนี้ได้เลือกที่จะยืนอยู่ข้างเขาแล้วและรอยยิ้มที่ไม่คุ้นเคยก็ปรากฏขึ้นบนหน้าของเขาอีกครั้งไว้มองรอยยิ้มนั้นนิ่งและครั้งนี้เขาไม่ได้หลบตาเขามองมันแล้วเผลอยิ้มตอบกลับไปบางๆโดยไม่รู้ตัวตอนที่ 16 โลกที่ไม่เข้ากัน ความสัมพันธ์ของพวกเขาเริ่มต้นใหม่อย่างเงื่องะในโลกของดินเย็นวันหนึ่งดินพาไว้ไปที่ตลาดนัดกลางคืนใกล้บ้านของเขามันคือโลกที่ไว้ไม่เคยคิดจะเหยียบย่างเข้ามากลิ่นหมูปิ้งที่หอมฉุยคละคลุ้กับกลิ่นเหงื่อของผู้คนเสียงพ่อค้าแม่ค้าที่ตะโกนเรียกลูกค้าและแสงไฟนีออนหลากสีที่ส่องสว่างกระทบสินค้าแผงลอยทุกอย่างดูวุ่นวายและไร้ระเบียบในสายตาของไวท์เขาเดินตามหลังดินไปเงียบๆด้วยท่าทีเกรงๆพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้ตัวเองต้องเบียดเสียดกับใครลองนี่สิครับอร่อยนะดินยื่นหมูปิ้งไม้หนึ่งที่เพิ่งซื้อมาให้ไวท์ลังเลเล็กน้อยก่อนจะรับมากัดคำหนึ่งรสชาติหวานเค็มที่เข้มข้นทำให้เขาประหลาดใจมันอร่อยกว่าที่เขาคิดไว้มากเขาเฝ้ามองดินที่เดินเลือกซื้อของอย่างคล่องแคล่วทักทายคนรู้จักอย่างเป็นกันเองและยิ้มอย่างมีความสุขกับเรื่องง่ายๆมันเป็นรอยยิ้มที่เขาไม่เคยเห็นในมหาวิทยาลัยและเป็นรอยยิ้มที่ทำให้เขาเผลอยิ้มตามโดยไม่รู้ตัวความรู้สึกรังเกียจในตอนแรกค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความรู้สึกสงบอย่างประหลาดเมื่อได้อยู่ในโลกที่เรียบง่ายของดินหลังจากเดินจนทั่วพวกเขาก็มานั่งพักที่ม้านั่งในสวนสาธารณะเล็กๆที่อยู่ติดกันความเงียบที่โรยลงมาไม่ได้น่าอึดอัดอีกต่อไปและในตอนนั้นเองโทรศัพท์ราคาแพงของไวท์ก็ดังขึ้นหน้าจอโชว์ชื่อที่ทำให้รอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเขาหายไปทันทีคุณหญิงแม่ท่าทีสบายๆของไว้เปลี่ยนไปในชั่วพริบตาเขานั่งตัวตรงรับสายด้วยน้ำเสียงที่สุภาพและเต็มไปด้วยความเกรงใจครับคุณแม่เปล่าครับแค่มาทำธุระกับเพื่อนครับอ๋อพอดีช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอพวกนั้นครับไม่ได้มีปัญหาอะไรครับครับผมทราบครับครับบทสนทนานั้นสั้นและเต็มไปด้วยการรับคำอย่างว่าง่ายดินได้เห็นภาพที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนมันคือจุดอ่อนที่ไว้ซ่อนไว้ภายใต้เกราะแห่งความหยิ่งพยองมาโดยตลอดเมื่อไว้วางสายบรรยากาศสบายๆก่อนหน้านี้ก็จางหายไปเขานั่งเงียบและดูเหมือนมีเรื่องในใจทันใดนั้นเองโทรศัพท์ของเขาก็สั่นอีกครั้งแต่
แต่คราวนี้เป็นข้อความ เขากดเปิดอ่านมัน และสีหน้าของเขาก็ซีดลงเล็กน้อย มีอะไรหรือเปล่าครับ ดินอดที่จะถามด้วยความเป็นห่วงไม่ได้ ไว้ลังเลอยู่คู่ใหญ่ เขาเม้มปากแน่นเหมือนกำลังชั่งใจอย่างหนัก ก่อนจะตัดสินใจยื่นโทรศัพท์ของเขาให้ดินดู บนหน้าจอคือข้อความจากคุณหญิงแม่ที่สั้นกระชับแต่เต็มไปด้วยอำนาจบังคับ วันเสาร์นี้มีงานเลี้ยงการกุศลที่บ้าน เตรียมตัวให้พร้อม และพาเพื่อนใหม่ที่ทำให้ลูกเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้มาให้แม่รู้จักด้วย เครื่องหมายอัญญประกาศที่คร่อมคำว่าเพื่อนใหม่นั้นชัดเจนยิ่งกว่าคำพูดใด มันไม่ใช่การเชื้อเชิญแต่คือการออกหมายเรียกเพื่อสอบสวน ดินอ่านข้อความนั้นแล้วก็เข้าใจทุกอย่างได้ทันที เขาวางโทรศัพท์ลงช้าๆแล้วเงยหน้าขึ้นสบตาไว้ ในแววตาของดินไม่ได้มีคำถามแต่มีความเข้าใจในสถานการณ์ที่น่าอึดอัดนี้ ไว้มองหน้าดินกลับสายตาของเขาเต็มไปด้วยความขัดแย้งความกังวลและความกลัวเขากำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญที่สุดในชีวิตเขาจะทำอย่างไรเขาจะปกป้องดินโดยการเผชิญหน้ากับพายุอารมณ์ของแม่เพียงลำพังยอมให้ตัวเองถูกลงโทษแต่รักษาดินไว้ในที่ที่ปลอดภัยหรือเขาจะจับมือดินแล้วพากันเดินเข้าไปในแดนประหารนั้นด้วยกันเพื่อพิสูจน์ให้โลกของเขาได้เห็นว่าคนคนนี้สำคัญกับเขามากพอที่จะยอมเสี่ยงทุกอย่างคำตอบของคำถามนี้แขวนอยู่บนเส้นด้ายแห่งความเงียบงันระหว่างพวกเขาทั้งสองคนตอนที่ 17 สู่แดนสิงโตความเงียบที่โรยตัวลงมาระหว่างพวกเขาทั้งสองคนบนม้านั่งในสวนสาธารณะนั้นนักอึ้งกว่าครั้งไหนๆดินส่งโทรศัพท์คืนให้ไว้โดยไม่พูดอะไรแต่สายตาของเขากำลังอ่านทุกความรู้สึกที่ฉายอยู่บนใบหน้าของอีกฝ่ายความกลัวความกังวลและความรู้สึกผิดไว้เป็นฝ่ายทำลายความเงียบขึ้นก่อนเขาพยายามจะหาทางออกที่ง่ายที่สุดทางออกที่จะปกป้องดินได้ดีที่สุดมึงไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวกูหาทางบอกแม่เองว่ามึงไม่ว่างหรือติดธุระด่วนเขาพร้อมที่จะรับมือกับพายุอารมณ์ของแม่เพียงลำพังดีกว่าต้องพาดินไปเผชิญกับสายตาและคำพูดที่อาจจะเชือดเฉือนทำร้ายจิตใจของดินจนแหลกสลายแต่ดินกลับสายหน้าช้าๆเขาเงยหน้าขึ้นสบตาไว้ตรงๆแววตาของเขาไม่ได้มีความหวาดกลัวแต่เต็มไปด้วยความแน่วแน่ที่ไว้ไม่เคยเห็นมาก่อนทำไมผมจะไปไม่ได้ล่ะครับคำถามนั้นทำให้ไว้ประหลาดใจมึงไม่เข้าใจแม่กูงานนั้นมันไม่เหมือนที่มึงคิดนะข้างในนั้นมีแต่คนที่มองคนแค่ภายนอกพวกเขาจะผมเข้าใจครับดินพูดแทรกขึ้นมาอย่างนุ่มนวลแต่หนักแน่นผมเข้าใจดีว่ามันจะเป็นยังไงผมเจอสายตาแบบนั้นมาทั้งชีวิตแล้วเขาหยุดไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้หัวใจของไว้กระตุกวูบวาบแต่ผมไม่อยากให้คุณต้องไปเจอเรื่องพวกนั้นคนเดียวอีกแล้วถ้าปัญหาทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นเพราะผมก็ควรจะไปอยู่ตรงนั้นกับคุณมันคือการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวที่สุดในชีวิตของดินเขาไม่ได้กำลังถูกลากเข้าไปในปัญหาแต่เขากำลังเลือกที่จะเดินเข้าไปในสมรภูมินั้นเคียงข้างไว้วันงานเลี้ยงมาถึงเร็วกว่าที่คิดปัญหาแรกที่พวกเขาต้องเผชิญคือเรื่องเสื้อผ้าดินไม่มีชุดไหนเลยที่สามารถใส่ไปในงานเลี้ยงหรูหราของตระกูลมหาเศรษฐีได้ไว้รู้ดีว่าถ้าเขาเสนอจะซื้อชุดใหม่ให้ดินจะต้องปฏิเสธอย่างแน่นอนครั้งนี้ไว้เรียนรู้ที่จะฉลาดขึ้นเขาขับรถไปหาดินที่ห้องเช่าพร้อมกับถุงสูตรแบรนด์เนมในมือลองดูตัวน่าจะพอดีกันเขาพูดห้วนๆแล้วยื่นถุงสูตรให้ดินโดยไม่มองหน้าไม่ใช่ของใหม่หรอกแค่ตัวที่กูไม่ค่อยได้ใส่เขาจงใจโกหกสูตรตัวนั้นคือสูตรต่างตัดตัวใหม่ล่าสุดของเขาแต่เขาเลือกที่จะลดทอนคุณค่าของมันลงเพื่อให้ดินสบายใจที่จะรับไว้ดินมองเข้าไปในดวงตาของไว้เขารู้ว่าอีกฝ่ายอาจจะกำลังโกหกแต่เขาก็ยอมรับมันไว้อย่างเงียบๆนี่ไม่ใช่การให้ทานแต่มันคือชุดเกราะ
ที่คู่หูของเขามอบให้เพื่อเตรียมไปออกรบด้วยกัน เมื่อดินลองใส่ชุดสูทสีน้ำเงินเข้มตัวนั้น มันก็พอดีกับตัวเขาอย่างไม่น่าเชื่อ มันขับให้ผิวของเขาดูสว่างขึ้น และเสริมให้บุคลิกที่ดูสงบนิ่งกลายเป็นความสุภาพและน่าเกรงขามขึ้นมาทันที ไว้ยืนมองดินในชุดนั้นนิ่ง เขาไม่เคยเห็นดินในมุมนี้มาก่อน และเขาก็ยอมรับกับตัวเองเงียบๆว่ามันดูดีมาก ดีจนน่าหงุดหงิด เน็กไทเบี้ยว ไว้พึมพำแล้วเดินเข้าไปหา เขาขยับจัดเน็กไทให้ดินอย่างเก้เก่งกัง จังหวะที่ใบหน้าของพวกเขาอยู่ใกล้กันจนสัมผัสได้ถึงลมหายใจของอีกฝ่ายทำให้หัวใจของทั้งสองคนเต้นแรงขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ ขอบคุณครับ ดินพูดเสียงเบาเมื่อไว้จัดเน็กไทเสร็จ ไว้ตอบสั้นๆ แล้วรีบเดินหันหลังหนีไปที่ประตูเพื่อซ่อนใบหน้าที่เริ่มขึ้นสีระเรื่อของตัวเอง บนรถสปอร์ตที่กำลังมุ่งหน้าไปยังคฤหาสน์ของตระกูลเดชา บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบที่ตึงเครียด พวกเขาทั้งสองคนต่างก็รู้ดีว่ากำลังจะเข้าไปเผชิญกับอะไร ไว้หันมามองดิน ถ้าข้างในมันแย่เกินไป แค่ให้สัญญาณนะ แล้วเราจะออกไปจากที่นั่นทันที เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง กูไม่สนว่าแม่จะว่ายังไง คำพูดนั้นทำให้ดินรู้สึกอบอุ่นในใจ เขาไม่ได้ตอบเป็นคำพูด แต่เขาค่อยๆยื่นมือไปวางบนแอ่นของไว้ที่กำลังจับพวงมาลัยอยู่เบาๆ เป็นการสัมผัสที่ให้กำลังใจและหนักแน่น ผมไม่เป็นไร เราไปด้วยกันนะ ไว้พยักหน้ารับ เขารู้สึกถึงความกล้าที่เพิ่มขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ เมื่อมีคนนี้นั่งอยู่ข้างๆ ไม่นานรถก็เลี้ยวเข้าสู่ประตูเหล็กดัดขนาดมหึมาที่เปิดออกช้าๆ เผยให้เห็นคฤหาสน์สีขาวหลังใหญ่ที่สว่างไสวราวกับพระราชวังในเทพนิยาย มันคือแดนสิงโตที่ดินไม่เคยเฉียดใกล้ และคือบ้านที่ไว้ไม่เคยรู้สึกว่าเป็นของตัวเอง พวกเขาทั้งสองคนมองหน้ากันเป็นครั้งสุดท้าย สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วเตรียมพร้อมที่จะก้าวลงไปเผชิญหน้ากับบททดสอบที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของพวกเขาด้วยกัน ตอนที่ 18 ในแดนสิงโต ทันทีที่ก้าวพ้นประตูรถสปอร์ต โลกทั้งใบของดินก็เปลี่ยนไป เสียงดนตรีคลาสสิกจากวงเครื่องสายที่บรรเลงสดอยู่มุมหนึ่งของสวน แสงไฟจากโคมระยะคริสตัลที่สาดส่องกระทบร่างของผู้คนที่อยู่ในชุดราตรีหรูหราและทักซิโดเนียบกริบ เสียงแก้วแชมเปญกระทบกันเบาๆ ปะปนกับเสียงหัวเราะที่ดูสูงส่งและไร้ความจริงใจ ทุกอย่างมันเหมือนฉากในภาพยนตร์ที่เขาเคยดู มันสวยงามและมันชุโยย แปลว่า แปลกหน้าที่สุด ดินรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นจุดดำบนผ้าขาว เขารู้สึกได้ถึงสายตาหลายคู่ที่จับจ้องมายังเขา ผู้บุกรุกจากโลกอื่น ในจังหวะที่เขากำลังจะเผลอตัวหดเกรงไว้ที่เดินอยู่ข้างๆก็ขยับเข้ามาใกล้ แล้วใช้มือข้างหนึ่งแตะลงบนช่วงเอวของเขาเบาๆอย่างเป็นธรรมชาติ มันไม่ใช่การสัมผัสที่ฉวยโอกาส แต่เป็นการสัมผัสที่หนักแน่นและให้กำลังใจ อยู่ใกล้ๆกูก็พอ ไว้กระซิบเสียงเรียบ คำพูดและการกระทำนั้นทำให้ดินรู้สึกเหมือนมีเกราะที่มองไม่เห็นขึ้นมาคุ้มกัน เขาสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วเชิดหน้าขึ้นเผชิญหน้ากับสายตาเหล่านั้นด้วยความสงบนิ่ง เขาไม่ใช่เหยื่อที่กำลังจะถูกล่า แต่เขาคือแขกที่มาพร้อมกับลูกชายของเจ้าของบ้านหลังนี้ นั่นใครนะมากับคุณไวท์ไม่เคยเห็นหน้าเลยนะ ดูการแต่งตัวสิ สูทลั่นมัน เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นรอบตัว แต่ดินเลือกที่จะไม่สนใจ เขาเดินเคียงข้างไว้ผ่านฝูงชนที่แหวกทางให้โดยอัตโนมัติ ไว้สังเกตเห็นท่าทีที่อ่องอาจและไม่สะทกสะท้านของดิน เขาก็รู้สึกภาคภูมิใจขึ้นมาอย่างประหลาด ไม่นานนักพ่อบ้านในชุดเครื่องแบบก็เดินเข้ามาหาพวกเขา คุณหญิงท่านเชิญที่ห้องรับรองครับ ถึงเวลาแล้ว หัวใจของดินเต้นแรงขึ้นเมื่อเดินตามไวท์เข้าไปในห้องรับรองที่ปูพรมหนาจนแทบไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าของตัวเองเลย คุณหญิงแม่ของไวท์นั่งอยู่บนโซฟาลุยส์ตัวงาม เธอดูสง่างามและน่าเกรงขามในชุดราตรีรอยยิ้มที่เธอส่งมาให้ไม่ได้สัมผัสถึงดวงตาที่เย็นชาและคมกริบคู่นั้นเลยแม้แต่น้อย ข้างๆกันคือพ่อของไวท์ชายร่างใหญ่ที่นั่งเงียบแต่แผ่รังสีแห่งอำนาจออกมาจนน่าอึดอัดคุณแม่ครับนี่ดินเพื่อนผมครับไวท์แนะนำอย่างเป็นทางการคุณหญิงปลายตามองดินตั้งแต่หัวจรดเท้าสายตาของเธอหยุดอยู่ที่ชุดสูทที่ดินสวมใส่อยู่แวบหนึ่งก่อนจะยิ้มออกมาอ๋อเพื่อนใหม่ที่ว่านี่เอง
นั่งก่อนสิเรียนคณะอะไรจ๊ะคุณหญิงเริ่มต้นการสอบสวนด้วยคำถามที่ดูเหมือนจะธรรมดาที่สุดเรียนคณะวิทยาศาสตร์ครับดินตอบกลับไปอย่างสุภาพเหรอจ๊ะแล้วทางบ้านทำธุรกิจอะไรเหรอนี่คือคำถามที่ดินเตรียมใจรอรับอยู่แล้วเขาตอบกลับไปตามความจริงอย่างชัดถ้อยชัดคำไม่มีความละอายในน้ำเสียงที่บ้านไม่ได้ทำธุรกิจครับคุณพ่อเป็นช่างก่อสร้างคุณแม่เป็นช่างเย็บผ้าครับความตรงไปตรงมาของดินทำให้คุณหญิงชะงักไปเล็กน้อยเธอหวังว่าจะเห็นท่าทีอึงอ่ะหรืออับอายแต่กลับไม่พบมันเลยเมื่อเห็นว่าการโจมตีทางอ้อมไม่ได้ผลเธอจึงหันไปหาลูกชายของตัวเองมองข้ามดินไปราวกับว่าเขาไม่มีตัวตนอยู่ในห้องนั้นไวท์แม่ว่าลูกคงต้องทบทวนเรื่องการคบเพื่อนใหม่แล้วนะเรามีหน้ามีตาในสังคมการเลือกคบคนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดมันคือคำสั่งที่เด็ดขาดและเยือกเย็นบรรยากาศในห้องเงียบกริบดินรู้สึกได้ถึงความตึงเครียดที่ส่งผ่านมาทางไวท์เขากำลังรอว่าไวท์จะเลือกทางไหนไวท์นิ่งไปนานก่อนที่เขาจะค่อยๆยืดตัวนั่งตรงแล้วหันไปเผชิญหน้ากับผู้เป็นแม่โดยตรงผมทบทวนดีแล้วครับคุณแม่น้ำเสียงของเขาหนักแน่นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนดินเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดที่ผมเคยมีคำพูดนั้นทำให้ทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบเขาอาจจะไม่ได้มาจากแวดวงของคุณแม่ก็ได้ไว้พูดต่ออย่างไม่หยุดยั้งแต่เขาเป็นคนที่มีคุณค่ามากกว่าพวกหน้าไว้หลังหลอกที่คุณแม่อยากให้ผมคบเยอะแล้วเขาก็ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดไว้เอื้อมมือมาจับเงินของดินที่วางอยู่บนหน้าตักของตัวเองไว้แน่นต่อหน้าพ่อกับแม่ของเขามันคือการประกาศอย่างไม่อาจปฏิเสธได้และถ้าคุณแม่หรือใครก็ตามจะตัดสินเขาจากพื้นเพของครอบครัวก็เท่ากับว่าคุณกำลังตัดสินผมด้วยผมขอตัวนะครับดูเหมือนว่างานเลี้ยงของคุณแม่คงไม่ต้อนรับเพื่อนของผมสิ้นคำพูดนั้นไว้ก็ลุกขึ้นยืนดึงมือดินให้ลุกขึ้นตามแล้วเดินออกจากห้องนั้นไปโดยไม่หันกลับมามองข้างหลังอีกต่อไปทิ้งให้พ่อกับแม่ของเขานั่งนิ่งตะลึงงันอยู่บนโซฟาพวกเขาทั้งสองเดินจับมือกันแน่นฝ่าฝูงชนที่มองตามด้วยความตกตะลึงออกจากคฤหาสน์หลังงามนั้นขึ้นรถแล้วขับออกไปจากที่นั่นโดยเร็วที่สุดในรถที่เงียบสงัดมีเพียงเสียงลมหายใจของคนสองคนไว้ได้ทิ้งระเบิดลูกใหญ่ที่สุดไว้ในชีวิตของเขาแล้วส่วนดินเขามองใบหน้าด้านข้างของคนที่ยังคงจับมือเขาไว้แน่นเขาไม่ได้พูดอะไรแต่ค่อยๆบีบมือนั้นตอบกลับไปเบาๆมันคือคำขอบคุณคือการให้กำลังใจและคือคำสัญญาว่าต่อจากนี้ไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเขาจะเผชิญหน้ากับมันด้วยกันตอนที่ 19 โลกใบใหม่ในรถที่กำลังวิ่งไปข้างหน้าอย่างไม่มีจุดหมายความเงียบที่โรยตัวลงมานั้นแตกต่างออกไปมันไม่ใช่ความเงียบที่น่าอึดอัดหรือตึงเครียดแต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยอารมณ์มากมายที่ยังคุกรุ่นอยู่มือของพวกเขายังคงจับกันแน่นอยู่ระหว่างเบาะที่นั่งเหมือนเป็นสมอเรือเพียงชิ้นเดียวที่ยึดเหนี่ยวพวกเขาทั้งสองคนไว้ท่ามกลางพายุไว้จับพวงมาลัยแน่นจนข้อนิ้วเขาซีดซิวเขากำลังประมวลผลสิ่งที่เพิ่งทำลงไปเขาเพิ่งจะประกาศสงครามกับครอบครัวกับโลกทั้งใบที่เขาเคยเป็นส่วนหนึ่งส่วนดินทำเพียงแค่มองใบหน้าด้านข้างของไว้เงียบๆเขาสัมผัสได้ถึงความสับสนความกลัวและความกล้าหาญที่ปะปนกันอยู่ในใจของอีกฝ่ายคุณจะไปไหนต่อครับดินเป็นฝ่ายทำลายความเงียบขึ้นก่อนไว้สายหน้าช้าๆสายตายังคงจ้องมองไปยังถนนเบื้องหน้าไม่รู้น้ำเสียงของเขาแหบพร่าที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นั่นดินนิ่งไปครู่หนึ่งเขามองดูผู้ชายที่ยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อปกป้องเขาแล้วเขาก็ตัดสินใจในสิ่งที่สำคัญที่สุดไปที่ห้องผมก่อนก็ได้ครับเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นมันอาจจะไม่ได้สบายเหมือนของคุณแต่คืนนี้มันปลอดภัยคำพูดนั้นทำให้ไว้หันขวับมามองดินทันทีในดวงตาของดินไม่มีแววล้อเล่นหรือความสมเพชมีเพียงความจริงใจที่อบอุ่นเท่านั้นถูกหยิบยื่นที่ปลอดภัยจากคนที่เขาเคยทำร้ายมันคือความรู้สึกที่เขาไม่เคยได้รับมาก่อนเขาทำได้เพียงแค่พยักหน้ารับเบาๆแล้วขับรถมุ่งหน้าไปยังทิศทางที่ดินบอกห้องเช่าเล็กๆของดินยังคงเหมือนเดิมคับแคบเก่าแต่สะอาดและเป็นระเบียบแต่ในสายตาของไว้ในคืนนี้มันกลับดูแตกต่างออกไปเขาไม่ได้มองเห็นความยากจนแต่เขามองเห็นบ้านที่แท้จริง
สถานที่ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและศักดิ์ศรีที่เขาโหยหามาตลอดชีวิต ดินเอาน้ำเปล่ามาให้ไว้แก้วหนึ่งก่อนจะไปต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในครัวเล็กๆของเขาเงียบๆเขาต้องการให้พื้นที่กับไว้ได้อยู่กับตัวเองไว้รับน้ำแก้วมาดื่มเขานั่งลงบนเก้าอี้ไม้เก่าที่ตัวเดียวในห้องและปล่อยให้ความรู้สึกทั้งหมดถาโถมเข้ามากุไว้พูดขึ้นมาทำลายความเงียบคงกลับไปที่นั่นได้อีกแล้วเขาหัวเราะออกมาเบาๆเป็นเสียงหัวเราะที่ขมขื่นโดนตัดบัตรเครดิตพรุ่งนี้แน่นอนดินวางชามบะหมี่ลงตรงหน้าไว้แล้วนั่งลงข้างๆเขาถามคำถามที่สำคัญที่สุดคุณเสียใจหรือเปล่าครับที่ทำแบบนั้นไว้สายหน้าช้าๆเขามองลึกเข้าไปในดวงตาของดินกรอบป้องกันทั้งหมดของเขาได้พังทลายลงแล้วเหลือเพียงตัวตนที่เปราะบางที่สุดเสียใจหรอเขาทวนคำตอนที่กูเห็นสายตาที่แม่มองมึงตอนที่ได้ยินคำพูดของเขากูไม่เคยรู้สึกเกลียดบ้านตัวเองเท่านี้มาก่อนเลยว่ะน้ำเสียงของเขาสั่นเครือเล็กน้อยที่กูเสียใจคือกูที่ปล่อยให้มึงต้องเจอเรื่องเหี้ยแบบนั้นมาตลอดที่กูเองก็เคยเป็นหนึ่งในคนพวกนั้นมันคือการขอโทษครั้งแรกการยอมรับผิดอย่างจริงใจที่หลุดออกมาจากปากของเขาดินรู้สึกเหมือนมีก้อนแข็งๆมาอยู่ที่ลำคอความเกลียดชังทั้งหมดที่เคยมีต่อผู้ชายคนนี้ได้ละลายหายไปจนหมดสิ้นเหลือเพียงความเข้าใจและความเห็นใจที่ท่วมท้นเข้ามาแทนที่เขาไม่ได้พูดว่าผมยกโทษให้เพราะการกระทำมันดังกว่าคำพูดเสมอดินค่อยๆเอื้อมมือไปกุมมือของไว้ที่วางอยู่บนโต๊ะไว้แน่นคุณในวันนี้ไม่ใช่คนคนนั้นแล้วไว้เงยหน้าขึ้นมองดินแววตาของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยากจะหยาบไว้บรรยายคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับดินย้ำอีกครั้งหยดน้ำตาหยดหนึ่งไหลลงมาจากหางตาของไว้อย่างช้าๆเป็นหยดน้ำตาหยดแรกที่ไม่ได้มาจากความโกรธหรือความเสียใจแต่มาจากความรู้สึกตื้นตันที่เขาก็เพิ่งจะเพ่ยได้สัมผัสเป็นครั้งแรกพวกเขาไม่ได้พูดอะไรกันอีกปล่อยให้ความเงียบทำงานแทนทุกความรู้สึกบะหมี่ในชามเย็นชืดไปแล้วแต่ไม่มีใครสนใจในห้องเช่าเล็กๆแห่งนี้โลกใบเก่าของพวกเขาทั้งสองคนได้พังทลายลงและโลกใบใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นโลกที่มีเพียงแค่เขาทั้งสองคนที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยกันตอนที่ 20 ในที่ที่ปลอดภัยหยดน้ำตาของไว้คือสิ่งที่ทลายกำแพงบานสุดท้ายระหว่างพวกเขาลงอย่างสิ้นเชิงดินยังคงกุมมือของไว้แน่นเหมือนจะยืนยันว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นความจริงคุณไม่ได้อยู่คนเดียวไว้รีบยกมืออีกข้างขึ้นมาเช็ดน้ำตาอย่างลวกๆความรู้สึกอับอายในความอ่อนแอของตัวเองเริ่มเข้ามาแทนที่โทษทีกูไม่ได้ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบดินก็บีบมือของเขาเบาๆเป็นการส่งสัญญาณว่าทุกอย่างโอเคไม่เป็นไรครับน้ำเสียงของดินนุ่มนวลและปลอบประโลมคนเราร้องไห้ได้คำพูดง่ายๆนั้นทำให้ไว้รู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยภาระที่แบกไว้มาทั้งชีวิตภาระของการต้องเข้มแข็งตลอดเวลาดินค่อยๆ คลายมือออกแล้วลุกขึ้นบะหมี่เย็นหมดแล้วเดี๋ยวผมไปอุ่นให้ใหม่ไม่ต้องไว้รีบห้ามแบบนี้ก็กินได้เขาพูดพลางก้มหน้าลงซดน้ำซุปที่เย็นชืดไปแล้วแต่สำหรับเขาในตอนนี้มันคืออาหารมื้อที่อร่อยที่สุดในชีวิตหลังจากจัดการกับมื้อดึกที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมายพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆนี้ที่นอนดินมีเพียงเตียงเหล็ก3 ฟุตครึ่งเก่าๆตัวเดียวที่ตั้งอยู่มุมห้องคืนนี้คุณนอนบนเตียงเถอะครับเดี๋ยวผมนอนที่พื้นเองผมมีเสื่ออยู่เขาพูดอย่างธรรมชาติเพราะคุ้นเคยกับการเสียสละอยู่เสมอวัยที่เพิ่งผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตมาหมาดๆสายหน้าปฏิเสธทันทีไม่เอามึงจะบ้าเหรอนี่ห้องมึงนะกูเป็นคนที่มาเบียดเบียนมึงแท้ๆกูนอนพื้นเองไม่ได้หรอกครับคุณไม่เคยนอนพื้นเดี๋ยวจะปวดหลังแล้วมึงเคยนอนหรือไงไหวพูดขึ้นเสียงก่อนจะรีบลดเสียงลงเมื่อเห็นดินสะดุ้งเล็กน้อยกูหมายถึงมึงก็ไม่ควรต้องนอนพื้นในห้องของตัวเองไม่เห็นว่าต่างฝ่ายต่างไม่ยอมดินจึงมองไปที่เตียงแคบนั้นแล้วพูดขึ้นมาอย่างลังเลงั้นก็เขาหน้าขึ้นสีเล็กน้อยนอนร่วมกันก็ได้มั้งครับเตียงมันอาจจะแคบหน่อยนะข้อเสนอนั้นทำให้บรรยากาศในห้องเงียบกริบไปชั่วขณะ
ไว้มองหน้าดิน สลับกับมองเตียง แล้วก็พยักหน้ารับช้าๆก็ได้ ความเงอะงะกลับเข้ามาครอบงำอีกครั้งเมื่อพวกเขาต้องมาเตรียมตัวนอนบนเตียงเดียวกัน เตียงเหล็กส่งเสียงเอียดอาร์ตเบาๆตอนที่พวกเขาทั้งสองคนทิ้งตัวลงนอน พวกเขานอนหันหลังให้กันในตอนแรก ต่างฝ่ายต่างเกรงจนตัวแข็งทื่อ พยายามเว้นที่ว่างเล็กๆตรงกลางไว้ราวกับเป็นเส้นแบ่งเขตแดนที่มองไม่เห็นสำหรับไว้เขากำลังนอนอยู่บนเตียงที่แข็งและเล็กที่สุดเท่าที่เคยนอนมาในห้องที่ไม่มีเครื่องอากาศปรับมีเพียงเสียงพัดลมที่ดังวิววีและเสียงมอเตอร์ไซค์ที่แว่วมาจากนอกหน้าต่างแต่เขากลับรู้สึกปลอดภัยอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนในชีวิตความอบอุ่นจากร่างกายของคนที่นอนอยู่ข้างๆนั้นมันเหมือนยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดเวลาผ่านไปในความเงียบอยู่พักใหญ่จนไว้คิดว่าดินคงหลับไปแล้วเขาจึงค่อยๆพลิกตัวหันไปทางดินอย่างแผ่วเบาที่สุดแต่ดินยังไม่หลับเขานอนหันข้างมาทางนี้อยู่แล้วในความมืดสลัวที่มีเพียงแสงไฟจากถนนสาดเข้ามาทางหน้าต่างพวกเขามองเห็นใบหน้าของกันและกันได้ไม่ชัดเจนนักแต่กลับรู้สึกเหมือนมองเห็นได้ถึงส่วนลึกที่สุดในใจของอีกฝ่ายดินครับขอบคุณนะคำขอบคุณครั้งนี้ไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องโปรเจกต์แต่มันหมายถึงทุกอย่างที่ให้ที่พักอาศัยที่ไม่ทอดทิ้งและที่ยอมรับในตัวตนของเขาดินไม่ได้ตอบอะไรแต่เขาค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ยื่นมือไปเกลี่ยปลอยผมที่ปลกหน้าผากของไว้ออกเบาๆสัมผัสที่อ่อนโยนนั้นทำให้ไว้กั้นหายใจแล้วไว้ก็ทำในสิ่งที่หัวใจเรียกร้องเขาขยับเข้ามาใกล้ขึ้นอีกจนหน้าผากของเขาสัมผัสเข้ากับหน้าผากของดินเบาๆมันไม่ใช่จูบแต่มันคือการสัมผัสที่ใกล้ชิดและเปี่ยมล้นไปด้วยความรู้สึกยิ่งกว่าพวกเขานอนนิ่งๆอยู่แบบนั้นแลกเปลี่ยนลมหายใจของกันและกันในพื้นที่แคบๆบนเตียงหลังเก่าในค่ำคืนนั้นเองโลกทั้งใบของพวกเขาก็เหลือเพียงแค่พวกเขามัก2 คนในที่ที่ปลอดภัยที่สุดในโลก